จริงๆบ้านที่อยู่สบายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ก็ได้นะนี่เป็นคำถามที่เราตั้งไว้ตอนออกแบบเสมอนะเราพยายามหาวิธีการยังไงก็ได้ที่จะแบบใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่เราได้มาฟรีๆเราเลือกที่จะรับเลือกที่จะปกป้องแค่นี้บ้านก็จะอยู่สบายแล้วบ้านเราเนี่ยอยู่ในเขตร้อนชื้นแถบเส้นศูนย์สูตรสภาพอากาศแบบนี้จะมีเรื่องความร้อนแล้วก็ความชื้นนะครับซึ่งความร้อนกับความชื้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะวิธีการที่ดีก็คือเราต้องระบายความร้อนกับความชื้นออกจากตัวบ้านให้ได้ฉะนั้นบ้านที่อยู่สบายจึงมองเรื่องการระบายอากาศเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากการระบายอากาศด้วยวิถีธรรมชาติเนี่ยก็คือว่าการเปิดรับกระแสลมธรรมชาติให้เข้าไปในห้องหรือในบ้านแล้วก็ให้เขาระบายออกสู่ข้างนอกให้ได้เพื่อดึงความร้อนกับความชื้นออกไปข้างนอกนั่นเองฮะหลักๆแต่ว่าจะมีเทคนิคที่หลากหลายมากเช่นการระบายอากาศแบบวิถีตรงมีช่องเปิดในทิศที่ลมเข้าแล้วก็ช่องเปิดในทิศที่ลมออกหรือการระบายอากาศด้วยการนำพาให้ความร้อนลอยตัวขึ้นที่สูงเช่นมีช่องบานเกล็ดหรืออะไรเงี้ยที่อยู่ในที่สูงเพื่อให้ความร้อนเขาลอยออกไปข้างนอกได้พอลมเข้ามาในห้องเนี่ยเราก็ต้องให้ลมเนี่ยระบายออกไปข้างนอกให้ได้เพื่อที่จะระบายความร้อนกับความชื้นที่อยู่ในห้องเนี่ยออกไปข้างนอกฉะนั้นพวกช่องเปิดให้ลมเข้าช่องลมออกต้องมีความสัมพันธ์กันแล้วกระแสลมต้องผ่านตัวคนที่อยู่อาศัยด้วยถึงจะครบลูปของการระบายอากาศยกตัวอย่างโรงแรม The Motif Eco Hotel ที่จันทบุรีด้วยศักยภาพของไซต์เนี่ยจำเป็นต้องวางห้องที่อยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยทำให้ห้องด้านหลังไม่สามารถระบายอากาศได้เราก็เลยจับตัวอาคารเนี่ยแยกสับไปสับมาโดยใช้คอริดอร์ตรงกลางเหมือนเดิมทำให้กระแสลมเนี่ยที่ไหลมาจากด้านหน้าเนี่ยสามารถกระจายเข้าห้องแรกแล้วก็ทะลุช่องว่างกระจายเข้าสู่ห้องที่2ได้ในทุกห้องเราก็พยายามให้มีช่องให้ลมเข้าแล้วก็ช่องให้ลมออกให้ได้นะครับทำให้ทุกห้องเนี่ยสามารถระบายอากาศด้วยวิถีธรรมชาติได้คือบ้านที่สร้างอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นบ้านแถวเลยกันส่วนใหญ่บ้านแถวก็จะมีปัญหาเรื่อง1ก็คือมืด2ลมไม่เข้าเนื่องจากหลังบ้านชนกันอาจจะยอมลดพื้นที่หลังบ้านลงหน่อยบางส่วนให้มีพื้นที่โล่งว่างเพราะไดนามิกของลมเขาก็จะวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางก็จะเลื้อยตัวไปเรื่อยๆพอเจอที่โล่งเขาก็จะมุดหาที่โล่งนะครับถ้าเราสามารถมีพื้นที่สีเขียวหรือเป็นที่โล่งว่างให้ลมมุดเข้าไปได้เราก็สามารถดึงลมธรรมชาติเข้าสู่บ้านได้อันนี้น่าจะเป็นจุดที่จะช่วยให้บ้านอยู่สบายแล้วถ้าทำอย่างนี้ทุกหลังสภาพแวดล้อมจะดีขึ้นมากเลยคือเราเปิดแอร์น้อยลงเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติที่เอามาสร้างพลังงานก็ถูกใช้น้อยลงโลกก็ดีขึ้นแน่นอน